อันนี้พี่น้องเขาเรียกว่าไผ่เลี้ยงน้องแถวอีสานเรียกว่าไผ่เลี้ยงน้องนะพี่น้องแต่ที่ราชบุรีเราเรียกกันว่าไผ่หวานไม้ลวกหวานไม้ลวกหวานพี่น้องอันนี้คือไม้ลวกหวานแต่ภาษาที่เรียกจริงๆเขาเรียกไผ่เลี้ยงน้องเนี่ยพี่น้องเห็นไหมมันออกหน่อกันเท่าแขนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่น้องมันโดนน้ำไม่ได้นะถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่มันออกหน่อทันทีเลยพี่น้องที่ปลูกไอ้ไผ่เลี้ยงน้องนี่นะอย่าเอาน้ำไปลดมันไปเด็ดขาดเลยพี่น้องถ้าเอาน้ำลดปุ๊บมันออกหน่อทันทีเลยนะต้องจำไว้เลยนะว่าห้ามลดน้ำมันนะลดน้ำเมื่อไหร่มันออกหน่อทันทีเลยนี่ผมก็ไม่ได้ลดน้ำมันนะแต่ว่าฝนมันตกมันออกหน่อทะนะทะนังหมดเลยดูดิพี่น้องเป็นแถวหมดเลยเนี่ยแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไปกินหรอกเพราะว่าผมจะเลี้ยงกอมันก่อนกอมันยังไม่โตดีเท่าที่ควรนะนอกจากว่าไอ้กอไหนที่มันมีลำแม่แล้วสัก4-5 ลำนะค่อยเอาลูกมันไปกินแต่อันนี้ไม่อันนี้เอาไว้ก่อนพี่น้องแต่จะโดนเสือเอาไปกินหรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้องนะแต่ผมเลี้ยงไว้ก่อนแต่ไอ้ชุดใหญ่ข้างในนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะกินได้แล้วมีหน่อเป็นโดนกินทันทีเลยนั่นน่ะเพราะว่ากอมันใหญ่แล้วขืนเอาไว้นั่นนะเดี๋ยวมันจะรกหักหน่อกินอย่างเดียวนะพี่น้องที่มีทุนซื้อเอาไปปลูกนะเนี่ยซื้อเอาไปปลูกเลยมันมีหน่อทันทีแหละถ้ารดน้ำปุ๊บออกหน่อทันทีเลยพี่น้องเอ้ย